แป้งหืมทำกระเป๋าพับจีให้หน่อยเป็นยังไงอะคะเดี๋ยวมีรูปให้ดู โอเคสวัสดีค่ะ แป้งค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Enjoy นะคะ สนุกสนานเพลิดเพลินไปกับการประดิษฐ์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาทำกระเป๋าพับจีเวล3กันค่ะ เนื่องจากว่ามีคนเขาขอเรามานะคะ ทุกคนเขาบอกว่าเล่นเกมแล้วก็ไม่เจอกระเป๋าสักทีนะคะ ก็มาวันนี้จัดให้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไง ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมเป็นกระดาษลังแบบนี้นะคะ เลือกขนาดให้พอดีกับที่เราจะทำค่ะ จากนั้นเราก็วัดขนาดโดยกะเอาค่ะ ให้กระเป๋าเนี่ยเป็นทรงสูงหน่อย ด้านบนโค้งๆตามในคลิปเลยค่ะทำแบบนี้2แผ่นนะคะแต่เก็บไว้ก่อน1แผ่นต่อมาทำด้านข้างของกระเป๋าค่ะความหนาก็กะเอาตามความใจชอบเสร็จแล้วเราก็ใช้คัตเตอร์กรีดเพื่อให้กระดาษโค้งงอได้แบบนี้ค่ะทำแบบนี้อีก1ชั้นนะคะ โดยชั้นในจะมีความหนากว่าต่อมาก็ทำที่สำหรับติดแม่เหล็กกันค่ะต่อไปนะคะก็ตัดกระดาษสำหรับทำกระเป๋าในส่วนด้านหน้ากันค่ะจะมีทั้งหมด3ชั้น3ขนาดที่ต่างกันอันนี้เนี่ยเราก็กรีดเหมือนเดิมเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็นำมาประกอบกันทั้ง3ชั้นเลยค่ะแต่ชั้นที่3เนี่ยเราจะเว้นส่วนล่างไว้หน่อยนะคะเพื่อทำตูดกระเป๋าด้านหน้าสุดจากนั้นนำแผ่นกระเป๋าที่เราวัดและตัดไว้ตอนแรกมาหักตามขอบให้งุ้มลงและตัดตามมุมเป็นสามเหลี่ยมเล็กน้อยเพื่อให้ติดง่ายขึ้นค่ะตอนต่อมาเรามาประกอบกระเป๋าเข้าด้วยกันโดยใช้แผ่นพลาสติกใสติดตรงฐานด้านในค่ะ จ
แล้วก็ใช้กระดาษลังติดตรงฐานด้านนอกอีกทีค่ะส่วนนี้มาเก็บรายละเอียดต่างๆให้เหมือนของจริงมากขึ้นจากนั้นเรามาทำตัวล็อกกระเป๋าด้านข้างกันค่ะขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเป็นส่วนของสายกระเป๋าค่ะตรงนี้เราจะใช้เชือกในการต่อสายเพื่อให้สามารถขยับได้สะดวกค่ะเท่มากเวอร์นะคะทุกคนเปิดอันนี้ก็ได้เปิดอันนี้ก็ได้นะคะใช้งานได้จริงนะคะเป็นไงคะก็ทำไม่ยากนะคะทุกคนทำจากกล่องลังแบบนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ง่ายๆเลยแล้วก็ไม่ต้องลงสีให้ยุ่งยากด้วยนะคะก็สำหรับใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะเสร็จแล้วค่ะเป็นไงคะโอเคไหมคะพอใจนะสวยงามใจเท่โอ้โหเข้ามากเวอร์คนทำนี่มันเก่งจริง